สวัสดีครับวันนี้เรามีของเล่นมานำเสนอเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สวัสดีค่ะหนูปลาเข็มและผมปลาปูสวัสดีค่ะวันนี้เรามีของเล่นมานำเสนอเกี่ยวกับการทดลองวิทยาศาสตร์แต่ความปลอดภัยอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วเราก็ถือว่าได้ราคาที่ถูกมากเพราะว่าเราได้ราคา150 บาทค่ะแล้วอุปกรณ์เราก็มีแว่นดูจากคู่มือก่อนไหมครับคู่มือไหนครับคู่มือนี่ค่ะคู่มือโอ้คู่มือเป็นภาษากี่ภาษาจีนค่ะดูสิครับเปิดมาดูนี่ค่ะโอ้ข้างในเป็นภาษาอะไรครับก็มีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนอยู่ค่ะโอเควันนี้ใครจะทดลองก่อนคะน้องค่ะโอเคอ้าวมาดูกันมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็จะมีอุปกรณ์หนึ่งก็คือภูเขาไฟค่ะจำลองภูเขาไฟแล้วสองเราก็จะมีแก้วเอาไว้ใส่น้ำเอาไว้ใส่น้ำเปล่าค่ะแล้วสามเราก็จะมีสลิงค่ะสลิงแล้วมีอะไรน้ำเงินลูกสปูนอะไรลูแล้วกเราก็จะมีช้อนสปูนน้อยตักใช่ไหมคะใช่ไหมป้าทูแล้วเราก็จะมีที่คนค่ะแล้วก็จะมีแว่นตาเขาเรียกอะไรคะสแตรลิ่งอะไรคะรถค่ะโอเคแล้วเราก็จะมีแว่นตาไว้ทำอะไรลูกเอาไว้ป้องกันค่ะโอ้ป้องกันสารเข้าตาใช่ไหมครับค่ะโอเคแล้วเราก็จะมีผงสีแดงๆค่ะผงโซเดียมไบคาร์บอเนตค่ะแล้วเราก็จะมีสีขาวโอ้ไหนดูดิทูชูดิใกล้ๆเดี๋ยวหันป้ายมาให้หน่อยพี่โอเคได้ถุงนึงครับเริ่มการทดลองกันนะคะเพื่อกันไม่ให้บ้านเลอะแต่มันไม่มีในคู่มือหนูก็เลยเอาฐานรองมาเพิ่มค่ะได้ค่ะเราเริ่มกันยังจะมาเริ่มการทดลองกันเลยโอเคว้าวเต็มพร้อมเลยแจ๋วPlace a volcano model มาดูคู่มือค่ะ on the tray คู่มือหน้าที่2ค่ะ yes เนี่ยค่ะช่วยแซลลิ่งปาดมันไประวังไม่ให้หกโอเค1 ช้อนเดี๋ยวนะพี่ซูมก่อน1 ช้อนค่ะแล้ว โอเคอันต่อไปแล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ What is that show me ผงสีขาวค่ะ What is sign โอเคครับโอเคแล้วก็จะมาตักกันเลยค่ะ Two Where'd you go แล้วก็จะใส่น้ำตาค่ะอย่าปัดโอเคอย่าเพิ่งคนต้องใส่น้ำก่อนยังคนเลยค่ะโอเคครับคนก่อนคนให้เข้ากัน ไหนแบบนี้ดูนี่ค่ะมันจะกลายเป็นสีชมพูค่ะเท่ากันใช่ไหมค่ะแล้วมันจะกลายเป็นสีชมพูอย่างนี้แล้วเอาของที่เป็นอุปกรณ์ออกไปข้างนอกก่อนนะโอเคทีนี้เราก็จะเอาออกไปข้างนอกก่อนนะแล้วน้ำเราก็จะใช้น้ำปลาก็ได้ค่ะเราก็จะใช้น้ำกินหรือน้ำก๊อกก็ได้แต่อันนี้ใช้น้ำกินเพราะว่าเทียมน้ำใส่ That's what you have to do แล้วก็เต็มค่ะห้ามให้มีอากาศขังอยู่ Yeah check on the instruction first
ทีนี้เราก็จะค่อยๆใส่ลงไปค่ะ Okay. Shake it. Ooh. นี่ค่ะ Ooh, look at that. Wow. Look like a volcano eruption. เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นวงกลมไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดไม่พอก็เติมน้ำเพิ่มลงไปก็ได้ Really? ค่ะ โอเค เราก็แค่มั่นใจว่าในหลอดยาสลิงมีน้ำไม่มีน้ำไม่มีอากาศขังอยู่ค่ะเราก็ต้องมั่นใจค่ะ แต่ถ้าเกิดมันค่อยๆยุบตัวลงแล้วเราอยากให้มันฟูอีกแล้วก็ใส่น้ำลงไปเพิ่มก็ได้ค่ะ Look like a volcano, man. Wow. ไม่เกิดอย่างนี้ขึ้นได้ไงหรอกเพราะว่าอะไรหนูคิดไหม อันเนี้ยค่ะ มันน่าจะเป็นปฏิกิริยานะคะต้องเอามาผสมกัน แล้วก็เอามาผสมกับน้ การทดลองนี้ให้อะไรกับเราบ้างลูก มันบอกอะไรเราบ้างอะโอ้สารที่เป็นผีดิบ ใครจะเป็นผีดิบคนแรก ำถ้าเกิดเรามีถุงมือก็ใส่กันไว้ได้ค่ะ แล้วก็น้องไม่ใส่แว่นตาตลอดการทำเลย ใช่ ต้องใส่แว่นตาตลอดการทำนะ อย่าเอาไปจิ้มสิโอ้อย่าเอาไปจิ้มแดงเลยหลอดจบแล้วนะคะ การทดลองวันนี้ของเรา สนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ แล้วการทดลองวันนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าสารสองสารนี้ เมื่อผสมกับน้ำแล้วมันได้เกิดปฏิกิริยา เป็นฟองขึ้นมาเหมือนภูเขาไฟค่ะ แล้วหัวสารอื่นๆที่เราเปิดได้ค่ะจบแล้วนะคะ แล้วเราสามารถเล่นอีกได้ยังไงคะ เราสามารถเล่นอีกก็แค่ไปล้างแล้วก็ ครั เรา บ ต้องล้างให้สะอาดด้วยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ เอ้า อีกคนนึงอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ